สวัสดีครับทุกคนเคยสังเกตไหมครับว่าช่วงเวลา10 ปีที่ผ่านมาความรักในโรงภาพยนตร์ของเราดูเปลี่ยนหน้าเปลี่ยนตาไปเยอะมากถ้าเราย้อนกลับไปในยุค 90 ถึงปี 2000 หนังแนวโรแมนติกคอมเมดี้หรือที่เราเรียกกันติดปากว่ารอมคอมคือขุมสมบัติของฮอลลีวูดที่สร้างรายได้มหาศาลและปั้นซูเปอร์สตาร์อย่างจูเลียโรเบิร์ตหรือแมทธิวแมคคอนาเฮย์เรามีหนังอย่าง Notting Hill Pretty Woman หรือ How to Lose a Guy in 10 Days ที่ไม่ว่าใครก็ต้องเคยดูแต่ตัดภาพมาในยุคปัจจุบันรายชื่อหนังทำเงินสูงสุดในแต่ละปีกลับเต็มไปด้วยฮีโร่ใส่หน้ากากสัตว์ประหลาดตัวยักษ์หรือไม่ก็หนังภาคต่อวกไปวนมาคำถามที่น่าสนใจของเราก็คือกราฟความโรแมนติกเหล่านี้หายไปไหนใครเป็นคนฆ่าหนังรอมคอมหรือว่าจริงๆแล้วเราเองนั่นแหละที่เป็นคนทำให้มันหายไปเองวันนี้เราจะมาวิเคราะห์เรื่องนี้กันว่าทำไมหนังรอมคอมกำลังจะตายสาเหตุแรกที่เราต้องพูดถึงคือเรื่องของเม็ดเงินครับในโลกธุรกิจภาพยนตร์หนังรอมคอมถูกจัดอยู่ในกลุ่มที่เรียกว่า mid budget movies หรือหนังทุนสร้างระดับกลางคือลงทุนไปไม่เยอะจะได้กำไรเรื่อยๆแต่พอโลกก้าวเข้าสู่ยุค 2010 เป็นต้นมากลยุทธ์ของสตูดิโอก็เปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิงเลยพวกเขาเปลี่ยนมาทำสิ่งที่เรียกว่า tentpole movie หรือหนังฟอร์มยักษ์ที่ต้องทำเงินถล่มทลายทั่วโลกเท่านั้นสตูดิโอยักษ์ใหญ่เลือกที่จะเอาเงิน$200 ล้านไปลงทุนกับหนังซูเปอร์ฮีโร่เพียงเรื่องเดียวแทนที่จะเอาเงินก้อนนั้นมาแบ่งทำหนังรอมคอมได้ถึง10 เรื่องเพราะในสายตาของนักธุรกิจหนังรอมคอมไม่มีสิ่งที่เรียกว่า visual spectacle หรือความอลังที่บีบให้คนดูยอมเสียเงินออกจากบ้านเพื่อมาดูหนังในโรงเหมือนหนังแอคชั่นพื้นที่ของหนังขนาดกลางจึงค่อยๆถูกบีบจนหายไปจากโปรแกรมฉายหนังในที่สุดครับแต่ถ้าจะบอกว่ารอมคอมตายไปแล้วก็คงไม่ถูกเสียทีเดียวเพราะจริงๆแล้วมันแค่ย้ายบ้านการมาถึงของสตรีมมิ่งแพลตฟอร์มอย่าง Netflix HBO Disney Plus กลายเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญอัลกอริทึมของแพลตฟอร์มพวกนี้ก็ฉลาดมากเขารู้ว่าผู้ชมโหยหาความโรแมนติกแต่พฤติกรรมของเราได้เปลี่ยนไปแล้วเรามองว่าหนังรอมคอมคือคอมฟอร์ตฟู้ดหรืออาหารจานโปรดที่เราสามารถดูสบายๆอยู่บนโซฟาที่บ้านพร้อมกับกินมื้อค่ำมากกว่าจะแต่งตัวออกไปโรงหนังเพื่อดูคน2 คนจีบกันผลที่ตามมาคือเราเห็นหนังอย่าง To All the Boy I Loved Before หรือซีรีส์รอมคอมมากมายประสบความสำเร็จอย่างสูงอยู่บนจอแก้วแต่มันกลับทำให้หนังแนวนี้ในโรงภาพยนตร์กลายเป็นของหายากเพราะถูกตราหน้าไปแล้วว่ารอมคอมคือหนังที่ดูอยู่บ้านเท่านั้นนอกจากเรื่องธุรกิจแล้วอีกปัจจัยที่สำคัญก็คือบริบทของสังคมครับหนังรอมคอมในยุคก่อนมักพึ่งพาพล็อตเรื่องแบบเข้าใจผิดหรือโชคชะตาลิขิตมาให้เจอกันแต่ลองคิดดูครับในยุคที่เรามีสมาร์ทโฟนมีแอปหาคู่พล็อตเรื่องแบบนี้ที่พระเอกตามหานางเอกไม่เจอเพราะไม่มีเบอร์ติดต่อมันดูไม่ค่อยสมเหตุสมผลสักเท่าไหร่สำหรับคนยุคใหม่รวมถึงพฤติกรรมการตามตื้อในหนังสมัยก่อนอย่างในปัจจุบันมันอาจจะดูมองว่าเป็นเรื่องที่ดูไม่เหมาะสมและก็อาจจะครินช์ไปเลยด้วยซ้ำคนดูยุคนี้เขาต้องการความสมจริงต้องการการเห็นความสัมพันธ์ที่หลากหลายมากขึ้นทั้งเรื่องเพศสภาพและชาติพันธุ์ซึ่งสูตรสำเร็จเดิมๆของฮอลลีวูดเริ่มตอบโจทย์นี้ไม่ได้แล้วรอมคอมจึงต้องเผชิญกับช่วงสุญญากาศเพื่อเรียนรู้ที่จะเล่าเรื่องความรักให้เข้ากับปี 2026 ที่มากขึ้นสรุปแล้วหนังรอมคอมไม่ได้หายไปไหนแต่มันกำลังวิวัฒนาการความสำเร็จของ Anyone But You ที่ทำเงินไปอย่างถล่มทลายในโรงหนังเมื่อไม่นานมานี้พิสูจน์ให้เห็นว่ามนุษย์ยังคงโหยหาความรักเสมอเพียงแค่เราต้องการการเล่าเรื่องที่สดใหม่และจริงใจกว่าเดิมรอมคอมอาจจะไม่ได้กลับมายิ่งใหญ่เหมือนยุค 90 อีกแต่ในฐานะคนรักหนังผมเชื่อว่าเสน่ห์ของมันไม่มีวันตายตราบใดที่โลกนี้ยังมีความรักให้เราได้เล่าถึงแล้วคุณล่ะยังอยากดูหนังรอมคอมในโรงอยู่ไหมหรือว่าการนอนดูอยู่บ้านคือคำตอบที่ดีที่สุดแล้วอย่าลืมคอมเมนต์มาบอกกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ